สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับเนื้อหาคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการ over refinement นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความหมายของมันคืออะไรและคุณน่ะกำลังทำ over refinement กับไอเดียของคุณอยู่หรือเปล่าบางคนอาจจะทำโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าการ refinement ปกติเนี่ยคืออะไรซึ่งการ refinement อุปกรณ์นะครับก่อนอื่นเราจะต้องทำการบวกอุปกรณ์นั้นๆให้ถึงบวก9ก่อนนะครับพอบวก9เสร็จเกมมันก็จะทำการสุ่มเกรดตรงนี้มาให้นะครับอย่างของผมเนี่ยจะได้เป็นเกรด CBB ซึ่งสูงสุดเนี่ยมันคือ S 3ตัวนะครับยิ่งเกรดตรงนี้เราได้สูงเท่าไหร่เนี่ยค่าสเตตัสที่เป็นโบนัสสเตตัสสีเขียวๆเนี่ยข้างหลังเนี่ยครับมันก็จะสูงตามนะครับเดี๋ยวเรามาลอง refinement อุปกรณ์กันดูนะครับกดเลยอันนี้คือสำเร็จนะครับได้เป็นเกรด BBB เดี๋ยวเราไปดูค่าสเตตัสกันนะครับเมื่อกี้ Attack มันจะได้โบนัสอยู่ที่29นะครับตอนนี้ก็คือเพิ่มเป็น31แล้วนะครับผมคราวนี้เรามาดูอุปกรณ์2ชิ้นนี้ของผมนะครับซึ่งไอ้เจ้าเกาะ2ตัวนี้เนี่ยสีทองเนี่ยมันจะเป็นระดับ UR Tier 2เหมือนกันนะครับตัวซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่าเกรดที่มันได้เนี่ยจะเป็น BBA นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่น้องซาเม่ใส่อยู่เนี่ยจะเป็น CSB เพื่อนๆคิดว่าโบนัสสเตตัสที่เป็นสีเขียวนะครับของ2ตัวนี้ตัวไหนมันจะมีค่าเยอะกว่ากันเรามาดูกันที่ตัวแรกนะครับ BBA ค่าสเตตัสของเขาเนี่ย Defense เนี่ยจะอยู่ที่ 7.56 นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ 7.56 เหมือนกันทั้งที่เกรดมันต่างกันนะครับแต่ว่าโบนัสสเตตัสที่ได้เนี่ยมันกลับเท่ากันก่อนที่เราจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยผมขอขึ้นตารางตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งไอ้เจ้าตารางตัวนี้เนี่ยมันจะบอกกับเพื่อนนะครับว่าเกรดอุปกรณ์ของเราเนี่ยเท่าไหร่จะมีค่าพลังอุปกรณ์เป็นเท่าไหร่อย่างตัวซ้ายของผมเนี่ยที่เป็นเกรด BBA นะครับมันจะมีค่าพลังอุปกรณ์อยู่ที่15นะครับ15หน่วยส่วนอีกตัวนึงเนี่ย CFB ก็จะเห็นว่ามันมีค่าพลังอุปกรณ์15หน่วยเหมือนกันก็เลยทำให้ไอ้2เกาะเนี้ยมันมีค่าโบนัสดีเฟนซ์เนี่ยที่ออกมาเท่ากันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับว่าค่าพลังอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันคิดมายังไงติดตามได้ในช่วงถามท้ายคลิปนะครับหลังจากนี้เราจะมาพูดถึงการ over refinement กันนะครับก็คำนี้เนี่ยผมจะใช้ตอนที่ผมกำลังจะ refinement อุปกรณ์อะไรสักอย่างของผมเนี่ยแต่ว่าไอ้เจ้าอุปกรณ์เนี้ยมันมีค่าพลังอุปกรณ์ที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับอย่างของผมเนี่ยจะคิดว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ชิ้นไหนที่มีค่าพลังอุปกรณ์อยู่ที่บวก18ขึ้นไปนะครับ18ถึง20เนี่ยผมจะคิดว่าการที่เรา refine อุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยมันคือการ over refinement แล้วนะครับเพราะว่าทรัพยากรที่มันต้องการเนี่ยในการที่จะ refinement ขึ้นไปให้มันดีกว่าเดิมเนี่ยสักขั้น2ขั้นเนี่ยมันใช้เยอะมากๆซึ่งถ้าเราเอาทรัพยากรตัวนั้นเนี่ยกระจายนะครับไป refinement อุปกรณ์หลายๆตัวมันก็อาจจะดีกว่าอาจจะคุ้มค่ากว่านะครับอย่างของผมเนี่ยผมจะเล่นเป็นทีมเวทเป็นหลักถ้าเกิดวันหนึ่งผมต้องการทีมกายภาพเพื่อมาผ่านคอนเทนต์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมตีบวกอุปกรณ์ขึ้นมาเนี่ยผมก็ต้องการไอ้เจ้าผงเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อทำการ refinement อุปกรณ์หลายๆชิ้นของผมเดี๋ยวผมจะมาลอง refinement อุปกรณ์ชิ้นนี้ให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับของการทำ over refinementซึ่งดาบของผมเนี่ยเกรดมันจะอยู่ที่ BBS นะครับถ้าเทียบตามตารางเนี่ยค่าพลังอุปกรณ์มันจะอยู่ที่18หน่วยนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันผมว่าจะ refinement สัก3รอบกดให้สุดนะครับ3รอบดูว่าจะติดไหมกดเข้ามาเลยนะครับกด repeat เดี๋ยวผมจะกดไปที่300ครั้งเลยนะครับเดี๋ยวมาลองดูผลกันครั้งแรกเป็นไง300แรก 9,000 ผงนะครับไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูกันอีกรอบนึงอีก300นะครับติดไหมไม่ติดเหมือนเดิมเลยอีกสัก300สุดท้ายแล้วกันนะครับว่าจะติดไหมตามสภาพเลยครับก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปมาจนถึงตอนนี้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเข้าใจแล้วล่ะคำว่า over refinement ของผมเนี่ยมันหมายถึงอะไรเอาจริงๆก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนี้เนี่ยผมก็ใช้วิธีบ้านๆนะไม่รู้มีใครทำเหมือนผมหรือเปล่าก็คือเวลาจะ refinement เนี่ยผมก็จะ refinement ให้อุปกรณ์มันมี S ติดมาสักอันนึงเนี่ยอย่างเนี้ยชิ้นนี้ผมก็
จะพอใจแล้วนะก็ที่จริงเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่ามี F 1 อันแล้วมันจะการันตีว่าอันนั้นนะคือดีแล้วนะอย่างชิ้นนี้เลยชิ้นนี้ถ้าผมนับไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่มีค่าพลังอุปกรณ์อยู่ที่15นะถ้าตามตารางเดี๋ยวผมลองขึ้นตารางเทียบให้ดูนะครับ15จริงด้วย CCS ก็เนี่ยที่จริงมันน่าจะตีบวกขึ้นไปได้อีกนะเนี่ยผมก็พลาดแล้วผมไม่ได้ตีบวกมันถ้า15เนี่ยผมว่าน่าจะใช้ดัตอีกไม่เยอะนะก็น่าจะขึ้นไปได้อย่างน้อยก็สัก17-18ขึ้นไปถ้าผมจะใช้งานผมก็สามารถตีบวกได้นะเนี่ยครับก็น่าจะเป็นข้อดีนะว่าเวลาเรารู้ว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนเนี่ยมีค่าพลังอุปกรณ์อยู่ที่เท่าไหร่ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับมาเริ่มกันที่คำถามแรกนะครับไม่ควรทำ over refinement เลยเหรอเอาจริงๆผมว่ามันก็สามารถทำได้นะครับถ้าเรามีผง refinement เนี่ยเหลือเยอะพอหรือในช่วงนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีแผนทำอุปกรณ์ให้ตัวละครใหม่ๆอยู่นะครับแต่ถ้า ID ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีผงเหลือเยอะมากมันก็อาจจะดีกว่านะครับถ้าเราเก็บไว้ดีกว่าลงทุนไปกับการขาดอุปกรณ์เพียงชิ้นเดียวซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่าพอ ID เราเติบโตถึงจุดหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้สร้างอุปกรณ์เพิ่มแล้วแต่อยากให้อุปกรณ์ที่มีอยู่มันได้ค่าโบนัสสูงสุดเท่าที่มันจะทำได้นะครับแน่นอนว่าเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยการเลี่ยงที่จะไม่ทำ over refinement เนี่ยมันก็จะทำไม่ได้อีกต่อไปนะครับผมมาต่อกันที่คำถามที่2นะครับต้องมาคอยเปิดตารางเพื่อเช็คค่าพลังอุปกรณ์ทุกครั้งที่ refinement เลยเหรอเอาจริงๆมันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับเราจะรู้ได้โดยไม่ต้องมานั่งคอยเปิดตารางเลยถ้าเรารู้สูตรคำนวณเนี่ยโดยค่าพลังเนี้ยมันก็คิดตามได้ไม่ยากนะครับจะได้คำนวณค่าพลังได้ในหน้าเกมเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งคอยเปิดตารางทุกครั้งนะครับซึ่งการ refinement เนี่ยมันก็จะมีอยู่4เกรดใช่ไหมครับโดยเกรด C เนี่ยจะเป็นเกรดที่ต่ำที่สุดไล่ไป BAS ซึ่งเป็นเกรดที่สูงที่สุดนะครับตามลำดับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแทนค่าลงไปในแต่ละเกรดนะครับโดยเกรด C แทนด้วยเลข1 B 2 C 3 และ S คือ4นะครับง่ายๆแบบนี้นะครับคราวนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับโดยเอาเกรดมาจากอุปกรณ์จริงโดยตัวอย่างที่ผมมีเนี่ยจะเป็นเกรด BAS นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแทนค่าด้วยเลขที่เราจำไว้เมื่อกี้นะครับอย่าง B เนี่ยก็คือเลข2 A 3 และ S ก็คือ4นะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เราคิดว่าตัวอักษรทั้ง3ตัวนี้มันอยู่คนละแถวกันนะครับโดยตัว B จะอยู่แถวซ้ายสุดตัว A จะอยู่แถวกลางและตัว S จะอยู่แถวขวาสุดนะครับคราวนี้แถวซ้ายสุดเนี่ยให้เราคูณด้วย1แถวกลางคูณด้วย2แถวขวาคูณด้วย3นะครับเพียงแค่นี้เราก็สามารถคำนวณค่าพลังอุปกรณ์ได้ง่ายๆโดยไม่ต้องเปิดตารางต่อไปแล้วนะครับครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนะครับในการเล่นเกม Baldur's 2 และนั่นก็คือคำถามสุดท้ายของช่วงถามท้ายคลิปในวันนี้นะครับขอบคุณครับ